ที่ซื่อสัตย์เป็นลูกพ่ออีกผู้หนึ่งเดี๋ยวพ่อจะฝังเจ้าแล้วนะหนูนะพ่อจะปลอบเจ้าแล้วนะหมูเอ้ยพ่อกลบหมูแล้วนะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พ่อได้เห็นเจ้าในร่างของเจ้าหมูฝังเสียแมงวันมันเยอะเดี๋ยวพ่อจะกลบเจ้าแล้วนะชอบนั่นแหละนะถึงแม้เจ้าเป็นหมาเจ้าก็เหมือนลูกของพ่อแสงเทียนส่องสว่างพาเจ้าไปพบกับแสงสว่างในภายพบหน้าชาติต่อไปไม่รู้จะมีจริงหรือไม่มีจริงแต่ก็เชื่อไว้ก่อนเจ้าเกิดมามีชีวิตถึงแม้เจ้าจะเป็นหมาแต่พ่อก็รักเจ้าเจ้ารู้ภาษาเจ้ามันแสนรู้รู้เรื่องทุกอย่างให้เฝ้าบ้านก็เฝ้าให้เฝ้ารถก็เฝ้าวิ่งตามบอกให้กลับบ้านก็กลับไปหาดอกไม้มาปักให้นะวันนี้ก็ค่ำมากแล้วมองกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้วเริ่มมองไม่เห็นแล้วอยู่นี่นะพ่อก็ไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่ใกล้ๆเจ้าไม่มีเจ้าหมูแล้วไม่มีใครคอยวิ่งดักหน้าดักหลังแล้วต่อไปนี้